في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قال المصنف شيخ رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركاته في الدارين آمين. اللهم لا فهما إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نستودعك ما علمتنا فاردده إلينا عند حاجتنا إليه ولا تستنسنا يا رب العالمين. Kata musannaf wa rawaina fi sahihaihima ay fi sahihai al-Bukhari wa Muslimin. Al-Aisyah radhiyallahu anha an Aisyah qalat telah berkata la iyo Aisyah. Aisyah dekawa qadima nasun minal a'rabi, telah datang oleh beberapa orang minal a'rabi ay hala kaunihim minal a'rabi, daripadaพวก Arab. Aisyah ได้กล่าวว่ามนุษย์หลายๆคนนั้นได้ถึงมาจากเผ่าอาหรับ มนุษย์ที่มาจากเผ่าอาหรับหลายๆคนจากเผ่าอาหรับนั้นได้ถึงมาอะลารอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม, daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ถึงมายังท่านนบีsallallahu alaihi wasallam. Faqalu, maka telah berkata oleh mereka itu an-nas, หลังจากนั้นผู้คนเหล่านั้นก็กล่าวว่าtuqabbiluna sibyanakum, yani adakah dua atukbiluna tum hamzah istifham, atukbiluna siyanatakum, adakah kamu kucup akan anak-anak kamu แล้วสุเจ้านั้นได้เคยจูบลูกๆของสุเจ้าไหมที่ผ่านมานั้นสุเจ้านั้นเคยจูบลูกๆของสุเจ้าบ้างไหม Faqalu, maka telah berkata oleh mereka itu al-hadirun.หลังจากนั้นบรรดาผู้ที่มีตัวอยู่ณตรงนั้นก็กล่าวว่าตอบว่านะอัมครับบอกกันครับyakni nuqabbiluhum, yakni nuqabbiluhum, kami mengkucup akan mereka itu, พวกเรานั้นได้ทำการจูบพวกเขาเหล่านั้นซิบยานีนะพวกเรานั้นได้ทำการจูบบรรดาลูกๆของพวกเราqalu, telah berkata oleh mereka itu anas, lakinna, dan tetapi kami,แต่ถ้าว่าพวกเราเนี่ย wallah, demi Allah, ขอสาบานต่อ Allah, ma nuqabbiluhu, tidak kami kucup ay as-sibyana,
นะไออัสซิบยานะพวกเรานั้นไม่เคยจูบลูกๆนะไม่เคยจูบเด็กๆนะฟะกาลรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมmaka telah bersabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awa amliku adakah saya kuasa Nabiก็กล่าวขึ้นมาว่าแล้วฉันมีความสามารถไหมอินกานัลลอฮุjika adalah Allah Taala เนี่ยนะถ้าหากว่าอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยนะนาซะmencabut la ya Allah minkum daripada kamu ar-rahmata akan rahmat akan sifat rahmatนะแล้วฉันมีความสามารถไหมจะหักห้ามอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยถ้าหากว่าอัลลอฮฺตะอาลานี่จะทำการถอดถอนความเมตตาที่อยู่ในตัวของเจ้านั้นออกไปแล้วก็มาสู่เจ้านั้นไม่ได้แสดงความเมตตาออกมาให้กับเด็กๆเลยเนี่ยถ้าหากว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะถอดออกเนี่ยฉันมีความสามารถจะห้ามไหมไม่มีความสามารถนะเราก็มานบีบอกว่าต้องการที่จะให้เรานั้นแสดงออกซึ่งความรักที่เรามีต่อเด็กๆโดยการที่ให้เราจูบเด็กอย่าอยู่แบบคนไม่มีความสงสารไม่มีความเอ็นดูไม่มีความรักใคร่ไม่มีความอบอุ่นกับผู้อื่นกับลูกกับหลานนะฮะดิษนบีอะไรนะอิรฮัมมันฟินอัรยัรฮัมุกะมันฟิสสามะนะพวกท่านจงเอ็นดูจงสงสารกับผู้ที่อยู่บนหน้าแผ่นดินยัรฮัมุกะมันฟิสสามะแน่นอนก็จะเอ็นดูพวกท่านผู้ที่อยู่บนชั้นฟ้านะเราเอ็นดูมักลุกของอัลลอฮ์นะอัลลอฮ์มาลาอิกะฮ์นะที่อยู่ในเบื้องบนนั้นก็เอ็นดูพวกเรา ฮะบิสบอกว่าอัลลอฮ์ตะอาลาอยู่บนบนเดี๋ยวมีปัญหาแล้ว เดี๋ยวเขากำลังถกเถียงกันว่าหลุดปากว่าอัลลอฮ์ตะอาลาอยู่เบื้องบนเดี๋ยวเขาว่ามีปัญหาเราต้องมีทิศแล้ว habis hada ay al-lafzul mazkur kata Imam Nawawi hada ay al-lafzul mazkur lafzu ihdar riwayati Imam Nawawi บอกว่าสำหรับลาฟายที่ได้กล่าวมาในตัวบทหะดีษนี้นะลafzu ihdar riwayat ialah lafaz bagi salah satu daripada beberapa riwayatนะเป็นลาฟายหนึ่งจากบรรดาหลายๆริวายัตนะเป็นลาฟายหนึ่งจากบรรดานะเป็นลาฟายหนึ่งจากหลายๆสายรายงานนะหนึ่งจากหลายๆสายรายงานแล้วก็มหะดีษตัวนี้มีสายรายงานที่มากมายแต่ว่าลาฟายที่อิหมัมนาวีเอามากล่าวนั้นก็คือเป็นหนึ่งจากบรรดาริวายตเหล่านั้น ไม่ใช่ทั้งหมดhabis wa huwa ay hadzal hadisnya marwiyun bi alfazin dan bermula ini hadisnya kata Imam Nawawi marwiyun ialah hadis yang diriwayatkan ก็คือหะดีษที่ถูกรายงาน bi alfazin dengan beberapa lafaz ด้วยกับหลายๆลาฟazด้วยกันเขาราวีหะดีษใช้ลาฟazที่หลากหลายกันไป habis wa rawaina fi sahih Bukhari wa ghairihi ghairi sahih Bukhari An Anas radhiyallahu anhu qala Anas akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibna Rasulullah telah mengambil oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibnahu akan anak Rasul khaila ibnahu badan Ibrahim ialah Ibrahim ummuhu Maryah at-Qibtiyah ท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้เอาหรือว่าได้ลูกของท่านก็คืออิบรอฮิมอันนี้ก็เสียชีวิตตั้งแต่ตอนเล็กๆนะเป็นการตักเดียของอัลเลาะห์ตะอาลาเพื่อต้องการที่จะให้ตำแหน่งนุบูวะห์จบที่ท่านนบีของเราอัลเลาะห์ตะอาลาก็เลยเอาลูกชายของท่านนบีกลับตั้งแต่สมัยยังเล็กๆลูกชายของท่าน3คนเนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่ตอนยังไม่อากินใบเล็กทั้งหมดยกเว้นลูกสาวเท่านั้นที่ว่าเติบโตเป็นฮิกมัตจากอัลเลาะห์ตะอาลาที่ต้องการที่จะให้ตำแหน่งนุบูวะห์การเป็นท่านนบีนั้นจบที่ท่านนบีของเราไม่ได้หมายความว่าอะไรล่ะไม่ได้หมายความว่าคนที่ลูกตายนะอัลเลาะห์ตะอาลาไม่รักคนที่ไม่มีลูกอัลเลาะห์ตะอาลาไม่รักแต่มันมีฮิกมัตอยู่ในนั้นนะมีฮิกมัตซ่อนอยู่นั้นอย่าคิดว่าเราอัลเลาะห์ตะอาลาให้เราลูกเราตายหรือว่าเราไม่มีลูกมันเป็นความ
เสียหายมันเป็นความอะไรอ่ะมันเป็นการลงโทษจากอัลลอฮฺตะอาลาไม่ใช่มันมีฮิกมัตซ่อนอยู่ในนั้นนะมันมีฮิกมัตมันมีความดีซ่อนอยู่ในนั้น ไม่ใช่ว่าเราจะมองในมุมที่ว่ามันเป็นบาลาเสมอไปรวดทั้งหมดนะมันต้องมีฮิกมัตซ่อนอยู่ในนั้นนะมีฮิกมัตซ่อนอยู่ในนั้นแต่ว่าเราจะมองเห็นฮิกมัตอันนั้นหรือเปล่าเนี่ยที่เขาบอกว่าอีหม่านของเรายังไม่สมบูรณ์ตราบใดที่เรายังมองบาลาเป็นบาลานะตราบใดที่เรายังเพ่งจดใจจดจ่อว่าบาลาคือบาลานั่นคืออีหม่านยังไม่สมบูรณ์คนที่อีหม่านที่สมบูรณ์เขาจะมองว่าบาลาคือเราะห์มัตแล้วก็หลังจากบาลานั้นมีเราะห์มัตนั่นเขาจะมองแบบนั้นคนที่ว่าอีหม่านเขาสมบูรณ์นะแต่คนที่ว่าอีหม่านไม่สมบูรณ์ก็จะมองว่าบาลาคือบาลาเวลาโดนมันก็จะเสียใจมองเราะห์มัตเป็นเราะห์มัตเวลาได้ก็จะดีใจจนกระทั่งว่าลืมจนกระทั่งว่าเลยเถิดไปถึงขั้นว่าเราเป็นคนดีมองว่าตัวเองเป็นคนดีเป็นคนเลอเลิศอัลลอฮฺตะอาลาก็เลยให้อัลลอฮฺตะอาลาไม่ให้คนอื่นที่อัลลอฮฺตะอาลาไม่ให้เพราะมันไม่ดีนั่นแหละนั่นเขาเรียกว่าคนที่ว่าอีหม่านไม่สมบูรณ์จะมองเลยเถิดไปถึงขนาดนั้นหลงกับเนียมัตที่อัลลอฮฺตะอาลาให้จนกระทั่งว่านำมาซึ่งสิฟัตอุจุบนำมาซึ่งสิฟัตที่ไม่ดีตามมาเพราะเราดีเพราะเราเก่งอัลลอฮฺตะอาลาก็เลยให้กับเราใช่ไหมสอนไปเด็กเยอะลูกศิษย์เยอะอุยุบขึ้นมาเพราะเรามันดีเพราะเรามันเก่งเพราะอินมูของเรามันแน่นลูกศิษย์เรามันก็เลยเยอะนั่นแหละมองอะไรมองเรามัดจนกระทั่งว่าหลงเนี่ยมัดของอัลลอฮฺตะอาลาจนกระทั่งว่ากลับกลายมาเป็นบาลาโดยที่เขายังไม่รู้ตัวนั่นคือบาลาซะแล้วการที่อัลลอฮฺตะอาลาให้เขาดังนั่นเป็นบาลาซะแล้วการที่อัลลอฮฺตะอาลาให้เขามีลูกศิษย์ลูกหามากมายจนกระทั่งว่าเขาคิดว่าตัวเองดีตัวเองเก่งนั้นนะครับเป็นบาลาไปซะแล้วโดยที่เขาไม่รู้ตัวเรามัดร่างกายเป็นบาลาไปแล้วทำไมถ้าไม่เขาพบกับความหายนะเพราะเขาเกิดอุยุบขึ้นมาอะไรอันนี้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งฮะบิสfataqabbalahu maka mengucuplah ia ya Rasul hu akan dia akan ibnahu หลังจากนั้นท่านนบีก็ทำการจูบลูกของท่านwa shammahu dan menciumlah ia syammahชัมก็แปลว่าหอมdan mesti hu akanอิบนะฮูและนบีก็ทำการหอมทำการหอมลูกของท่านนบีมัสยุมhabis wa rawaina fi sunan abi dawud anil barra ibni azib radhiyallahu anhuma qala barraท่านบารอได้กล่าวว่าdakhaltu ma'a abi bakr radhiyallahu anhu dan aku masuk serta Abi Bakar radhiyallahu anhu ท่านบารอได้กล่าวว่าฉันนั้นได้เข้าไปพร้อมกับอบูบักรรอฎิยัลลอฮุอันฮุอัวละมากอดิมันมาดีนะตะ pada awan ma masdariyah nah ไม่ต้องแปล pada awan qadima yang telah datang la ia Abu Bakar an Madinah ta akan Madinahบารอได้กล่าวว่าฉันนั้นได้เข้าไปพร้อมกับอบูบักรในตอนแรกๆที่ท่านอบูบักรนั้นได้ถึงมายังนครมะดีนะห์ เดินเข้าไปพร้อมกับอบูบักรฟาอิดาอาอิชะตูมากอติบออาอิชะดังนั้นปรากฏว่าอิดาฟุจายะดังนั้นปรากฏว่าท่านหญิงอาอิชะเนี่ยใครละอาอิชะเนี่ยอิบนาตูฮูบาดันอิบนาตูอบีบักรอาอิชะก็คือลูกสาวของอบูบักรรอฎิยัลลอฮุอันฮาอันอาอิชะมุตตะญิอะตุนดังนั้นปรากฏว่าอาอิชะซึ่งที่เป็นลูกสาวของอบูบักรนั้นมุตตะญิอะตุนเบิดบาริงนอนตะแคงอยู่นอนตะแคงอยู่กอดอาซอบัตฮาsesungguhnya
asabatha telah mengkano akan dia akan Aisyah humma oleh demam. Nahแท้ที่จริงแล้วเนี่ยความป่วยไข้เนี่ยนะความหุมมาปวดหัวตัวร้อนเนี่ยนะความป่วยไข้เนี่ยมันได้มาประสบกับไอชะได้มาประสบกับไอชะนอนป่วยอยู่ฟาตาฮาAbu Bakrin maka telah mendatang akan dia akan Aisyah Abu Bakrin oleh Abu Bakar หลังจากนั้นอบูบักรก็ไปหาไอชะไปหาไอชะฟะกอละไอละฮะfaqala maka telah berkatalah ia ya Abu Bakar ailaha bagi Aisyah หลังจากนั้นอบูบักรก็กล่าวกับไอชะว่า kaifa anti ya bunayyatu betapa engkau wahai anak เป็นยังไงบ้างโอ้ลูกสาวนะเป็นยังไงบ้างนะ kaifa anta ai kaifa haluka ai kaifa haluki เป็นยังไรบ้างสภาพของเธอนะยาบุนัยยะตุวะให้อานะโอลูกสาวนะพันผือมั่งอาการพันผือมั่งเมื่ออบูบักรกล่าวคำว่าไกฟะอันติยาบุนัยยะตุเสร็จวะกับบะละคอดดะฮาdan mengucuplah ia Abu Bakar คอดดะฮา akan pipi Aisyah หลังจากนั้นก็อบูบักรก็ทำการจูบแก้มของไอชะอันนี้มันตรจมะบัตนะก็คือให้เราทำการจูบนะลูกหลานของเราด้วยคนรักของเราเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความรักหรือว่าสืบเนื่องมาจากการที่เรามีความรักนะต่อลูกๆและหลานของเราฮาบิสนะอันนี้ก็เป็นแนวทางนะเป็นสุนนะของท่านนบีและก็บรรดาสวะของท่านนบีที่เขาปฏิบัติกันนบีก็เคยจูบลูกชายของท่านนบีคืออิบรอฮีมไอชะอบูบักรก็เคยจูบลูกสาวของท่านก็คือไอชะฮาบิสوروينا في كتب الترمذي والنسائي وابن ماجه بأسانيد الصحيحة dan telah kami riwayat di dalam kitab Imam Tirmizi dan kitab Imam Tirmizi dan kitab Ibnu Majah rawaina bil asanid sahihati dengan sanad-sanad yang sahih asanid jamak cakap buat isnadin rawaina an Safwan ibn Asali as-sahabi radhiyallahu anhu rayungan catatan Safwan bin Assan as-sahabi radhiyallahu anhu wa asalun kata Imam Nawawi wa asalun dan beberapa lafaz asan bi fathin ain ay maqru'un bi fathin ainถูกอ่านด้วยกับฟัตฮ์อาin as wa tashdid sin dan dibaca dengan tak ada tashdid sin nah sabdukan sin ada kap sabdu sin asa sin adalah al muhmalataini sin yang al muhmalataini sifat haika sin sifat dekat ain dekat sin ain ialah sin ialah al muhmalataini yang tidak bertitik kedua ya ain dekat sinซึ่งที่ไม่มีจุดทั้งคู่เลยainก็ไม่มีจุดsinก็ไม่มีจุดhabis qala Safwan nahท่านSafwanได้กล่าวว่าqala yahudiyun telah berkata oleh Yahudiyun นั้นถ้ามียานั้นคนเดียวนะแต่ถ้าอันยาฮูดีอันนั้นหลายคนแต่ยาฮูดียนอันนั้นคนเดียว telah berkata oleh seorang Yahudi ถ้าอันยาฮูดูถ้าเกิดไม่มียานะอันยาฮูดูอันนั้นแปลว่าหลายคนยาฮูดีหลายคนแต่ถ้ายาฮูดีมียานะคนเดียวdin wahdah telah berkata oleh seorang Yahudi qala li sahibihi bagi kawannya kawan Yahudiมียะฮูดีคนหนึ่งได้กล่าวแก่เพื่อนของเขาว่าizhab bina ila hadzal nabi pergi olehmu bina dengan kami ila hadzal nabi kepada ini nabi จงไปพร้อมกับเราไปยังนบีคนนี้fa'ataya maka telah datang oleh keduanya Yahudi wa sahibuhu Yahudiyu wa sahibuhu หลังจากนั้นทั้งสองนั้นก็ได้ไปยาฮูดีและก็เพื่อนของเขานั้นได้ไปรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ไปหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟาซะอาลาฮู
maka menaya oleh kedua Yahudi wa sahibuhu hu akan dia akan Rasulหลังจากนั้นยะฮูดีและก็เพื่อนของเขาก็ทั้งสองก็ได้ถามท่านนบีเมื่อไปถึงยังท่านนบีก็ถามทั้งสองนั้นก็ทำการถามท่านนบีซาอะลาฮูอันติสอิอายาตินบัยยินาติน daripada 9 ayat yang nyata ถามจาก9อายะที่ชัดเจนถามถึง9อายะที่ชัดเจนFazakaran hadisa maka telah menyebut la ia Sofwan al hadis akan hadis หลังจากนั้นSofwanก็ได้เล่า hadis นี้ ila qaulihi hingga kepada perkataannya perkataan Sofwan จนกระทั่งว่าถึงไปยังคำพูดของแกที่ว่า faqabbalu yadahu ต้องการจะบอกว่า hadis นี้มันยาวนะ hadis นี้มันยาวแต่ว่าอิหมัมนาวีตัดเอามาแค่ของที่มันเข้ากับตัรญะมะห์บาปสิ่งที่เรากำลังพูดกันอยู่ในบทเนี่ยก็คือการจูบมือนะเอาตรงว่าแกก็เล่าหะดีษตัวนี้ไปจนกระทั่งถึงไปยังพูดแกที่ว่าfaqabbalu yadahu maka mengucup oleh mereka itu yadahu akan tangannya tangan Rasul หลังจากนั้นพวกเขาเหล่านั้นก็ทำการจูบมือของท่านนบีวาริจละหูdan kaki kaki Nabi แล้วก็จูบเท้าของท่านนบี habis Waqala dan telah berkata oleh keduanya Yahudiyun wa sahibuhu และทั้งสองนั้นก็ได้ทำการกล่าวว่านัชฮะดุอันนะกะนบียุน kami naik saksi annaka akan bahwasanya engkau nabiyun jadi nabi พวกเราขอปฏิญาณตนว่าแท้จริงแล้วท่านโอทารอซูลุลลอฮ์นบียุนท่านเป็นนบี habis Warawaina fi sunan Abi Dawud bil isnadis sahih al-malihi dan telah kami riwayat di dalam sunan Abi Dawud dengan sanad yang sahih al-malihi lagi pula yang elok อีกทั้งเป็นสายรายงานที่สวย malih yang elok Rawaina an Inyasibni Daufalinเราได้รายงานหะดีษนี้มาจากท่านอินยัสลูกของดาวฟันกอละอินยัสได้กล่าวว่ารอไอตุอบานฎรตะกับบะละคัดดัลฮัสซันอิบนีอาลียรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาท่านอินยัสได้กล่าวว่าtelah aku lihat akan Aba Nadrah qabbala mengucuplah ia ya Abu Nadrahท่านอินยัสได้กล่าวว่าฉันนั้นได้เห็นท่านอับานัฎรอเนี่ยทำการจูบคัดดัลฮัสซันอิบนีอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุ akan pipi bagi Hasan bin Ali ทำการจูบแก้มฮัสซันลูกของไซนาอาลีฮัสซันฮุเซนkuntu kata Imam Nawawi telah aku berkata Abu Nadrata bermula lafaz Abu Nadrahเนี่ย bin nun นี่ ay maqru'un bin nun ทุกอ่านด้วยกับนูนนะนับวัดดอดีatau ti an nun นี่แล้วก็ถูกอ่านด้วยกับดอดในละอันมุอ์ญะมะติ yang bertitik ดอดที่มีจุดชื่ออะไรล่ะอบูนัฎรอเนี่ยอบูนัฎรอนี่เป็นกุนยะห์เป็นกุนยะห์มาสุดดิรบิอะบินอุมมินคำที่ถูกเริ่มจากกับลafazอบูอาเบนหรือว่าอุมเมนเขาเรียกว่ากุนยะห์ชื่อแท้ชื่ออะไรอิสมูฮูbermula nama nama Abu Nadrahเนี่ยAl-Munzir ibn Malik Al-Munzir ibn Malik ibn Quta'ah tabi'iyun siqatun ชื่อของอบูนัฎรอก็คือท่านมุนซิรลูกของมาลิกเป็นลูกของกุตอะห์ตาบิอียนเป็นตาบิอีนนะไม่ใช่ซอฮาบะห์ซิกอตุน lagi pula orang sikoh อีกทั้งเป็นคนที่ว่าเชื่อถือได้ไม่ล็อกแลกไม่ทำในสิ่งที่ไม่ดีเสียสิฟัตความเป็นรอวีหะดีษ habis wa daufalun dan beberapa lafaz daufalun bidalin ay makru'un bidalin ทุกอ่านด้วยคำดานนะดาวmuhmalatin dan yang tidak bertitik danที่ไม่มีจุดmaftuhatin lagi pula dan difathahkan อีกทั้งดานนั้นถูกอ่านฟัตตะห์ดาว
นะดาวฟาลุนซุมมาไอบะดันดานนะหลังจากดานก็ไรเนนนะทุกอ่านด้วยกับเรนนะซุมมาไรเนนไอซุมมาบีไรเนนนะหลังจากดานก็คือเรนไหนล่ะมุอ์ญะมาตินyang bertitikเรนที่มีจุดซากินาตินlagi pura mati itangเรนนั้นตายไม่มีสระซุมมะ kemudian ai ba'dal ghain นะภายหลังจากเรนนั้นฟาอินนะทุกอ่านด้วยกับฟาไหนล่ะมัฟตูฮาตินyang difathahkan ฟาที่ถูกอ่านฟัตตะห์ดาวฟาซุมมาไอบะดันฟาลามินนะหลังจากฟาก็คือลาม ฮาบิสอันนี้คืออธิบายการอ่านนะเพราะถ้าเกิดว่าเขาไม่อธิบายมาบางทีถ้าเกิดสระมันมาผิดหรือว่าจุดมันหายไปหรือว่าจุดมันเพิ่มมาเนี่ยเราก็จะอ่านเป็นตัวอื่นพอเป็นตัวอื่นปุ๊บเดี๋ยวก็กลายเป็นชื่อของคนอื่นหรือว่าความหมายมันจะเป็นอื่น เพราะภาษาอาหรับนี่คือจุดแล้วก็สระนี่คือมีความสำคัญฉะนั้นเวลาเราเรียนเนี่ยนะพยายามที่จะใส่สระแล้วก็จุดให้ครบถ้วนนะใส่สระนะรอยดอเมตนะดอเมตก็คือมีดอเมตมุฟรดดอเมตมุสันนาดอเมตจอมุอิซิมอะไรนะอิซิมอิชารัตนะเราก็ต้องใส่ให้ครบหลังจากนั้นก็ใส่ความหมายนะใส่ความหมายด้วยแปลว่าอะไรกับศัพท์ตัวนี้หลังจากนั้นก็มัฟฮูมเรื่องนะมักซุดของเรื่องเขาพูดถึงเรื่องอะไรแล้วก็อิรอบนะถ้าเกิดว่าตัวครูเขาบอกตัวนี้เป็นมุบตะดาเราก็ใส่มีมตัวนี้เป็นบาดานเราอาจจะใส่บานั่นคือในช่วงเวลาที่เรายังไม่เก่งในช่วงเวลาที่เรายังไม่แม่นแต่ถ้าต่อไปในอนาคตเราแม่นแล้วเราก็ไม่ต้องใส่นะเราสามารถจะรู้ได้ว่าตัวนี้คือมุบตะดาตัวนี้คือคอบาตัวนี้คือซิฟัตตัวนี้คือเมาซุบนะตัวนี้คือมักอูลุมบิเราสามารถจะรู้นะแต่กว่าที่เราจะรู้นั้นเราต้องผ่านตัวนี้ไปก่อนนะผ่านการดอเบตไปก่อนว่าตรงนี้คือมุบตะดาตรงนี้คือคอบาหรือว่าบางทีเราผ่านจุดนี้ไปแล้วแต่ว่าอนาคตเรากลับไปเราไม่ได้สอนหนังสืออาจจะไปได้เมียเป็นเท่าแก่นะขายปลาในตลาดสดนะขายไก่ในตลาดสดเราอาจจะไปยุ่งอยู่กับตอนนั้นจนกระทั่งว่าเราลืมไปก่อยดอความชำนาญในตัวเรามันหายไปเนี่ยมันก็จะช่วยได้ในกรณีแบบนี้นะเรากลับมาดูเรากลับมาอ่านเนี่ยเราก็จะรู้โอ้ตรงนี้เราเคยตัวแบบเป็นมุบตะดาเว้ยตรงนี้เป็นคอบาเราก็จะไปได้ต่อแต่ถ้าว่าเราไม่จดเอาไว้กบในอนาคตเราไม่ได้อยู่กับหนังสือเราทิ้งมันไปด้วยกับไซหนึ่งไซใดเนี่ยเวลาเรากลับมาเนี่ยก็จะเกิดความลำบากเราก็ต้องไปหาหนังสือคนอื่นหรือว่าเราก็ต้องไปเรียนใหม่อะไรแบบนั้นก็จะเสียเวลาไปอีกก็ใส่เอาไว้ก่อน5 อย่าง 5 เรื่อง เกี่ยวกับเรื่องการเรียนนะคือต้องปฏิบัติบางทีบอกกรีมแนะนำนะ ฮาบิสแต่ว่าถ้าเป็นที่เยเมนเนี่ยเขาจะฝึกให้เด็กได้ดูมาก่อนดูมัสอะละห์มาก่อนดูเรื่องมาก่อนดูสระมาก่อนดูอิรอบมาก่อนหลักสูตรที่นู่นนะเพราะหลักสูตรที่นู่นหลังอิชาเขาจะปล่อยว่างชั่วโมงหนึ่งนะให้เด็กดูหนังสือมาก่อนดูของที่จะเรียนพรุ่งนี้แล้วก็ดูของเมื่อวานด้วยของที่เรียนมาแล้วด้วยทบทวนเข้าใจไหมที่ครูสอนเมื่อวานถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไปทำใหม่นะคาบพรุ่งนี้เราก็ไปทำใหม่เพราะเมื่อวานเราไม่เข้าใจแล้วก็ไปอ่านตัวพูดตรงนี้มันยังไงเราไม่เข้าใจมัสลานั้นมันยังไงก็ไปถามย้อนหลังที่เราก็จะเขาจะฝึกมันนะฝึกให้อ่านมาก่อนแล้วก็ฝึกถามของที่ผ่านมาแล้วเข้าห้องไปถึงปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่อ่านก่อนครึ่งชั่วโมงเขาจะถามเด็กก่อนเมื่อวานเป็นไงบ้างนะเข้าใจว่ายังไงบ้างอ่านว่ายังไงบ้างเอเราเป็นไงเขาเอาของเมื่อวานมาคุยก่อนครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นเขาก็จะสอนของใหม่ไปเด็กก็จะดูมาแล้วแหละดูมาแล้วตรงไหนไม่เข้าใจก็ติ๊กเอาไว้เป็นพิเศษตรงนี้เราไม่เข้าใจจะดูที่ครูเขาจะอธิบายยังไงเขาเสริมยังไงอันนั้นคือหลักสูตรเยเมนแต่หลักสูตรบ้านเรานี่คือไม่ทันนะไม่ทันเพราะว่าเราเน้น เราเรียนเล่มนี้กับครูเดี๋ยวเราลงไปแล้วก็เอาเล่มอื่นแล้วแหละเราไม่เอาเล่มนี้เราเอาเล่มอื่นแล้วนะเราเน้นแบบนั้นคนละแบบกันเราเน้นเรียนหลายเล่มที่เยเมน6 เล่มวันละ6 คาบเรียนแค่นั้นแหละวันละ6 คาบ6 คาบนั้นมีกิตาบแค่4 คาบนะกิตาบ4 คาบคาบ1 คาบ 2เป็นท่องจำท่องจำอัลกุรอานแล้วก็ท่องจำหะดีษ2 คาบอีก4 คาบที่เหลือเป็นกิตาบนั่นคือหลักสูตรเยเมนที่หนูก็เป็นแบบนั้นแต่บ้านเราเนี่ยไม่ใช่6 คาบไหม10 เล่ม15 เล่มในวันเนี่ยเรียนนะที่ปนมาชาอัลลอฮ์เขียนกันเหนื่อยนะดอเบตกันหนักที่บ้านเราแต่ที่นู่นเขาไม่ค่อยเน้นเรื่องดอเบตเขาเน้นเรื่องการท่องจำแล้วก็ความเข้าใจเป็นหลักดอเบตนี่ไม่ค่อยได้เขียนเท่าไหร่เพราะว่าบางทีจะเขียนยังไงแล้วครูก็อธิบายมาพูมาเลยนะเขาไม่ได้ตักเดทมันอย่างกับที่เราอ่านกันนะเพราะว่าเขาชาร์ฮด้วยกับ
ความเข้าใจเขาก็อธิบายมันกับเราอธิบายไทยนั่นแหละจดได้ก็จดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยไปเขาแนวแบบนั้นคนละแนวกันฮะบิสบ้านเรานี่ก็คือจะบอกว่าคนเรียนสบายนะคนเรียนไม่ต้องดูหนังสือมาก่อนนะมาถึงก็ตะครูอ่านนะเราจดตอนตะครูสอนนะแต่ถ้ายีเมนนี่ไม่เลยแต่ยีเมนนี่คือเราต้องดูมาก่อนบางทีครูเขาไม่เขาถามแล้วคนไหนที่ว่าชอบแอบมีพิรุษในตอนเรียนประมาณว่าไม่ค่อยได้ดูมารู้ว่าไม่จำหรือไม่เข้าใจครูจะเน้นคนนั้นแหละจี้มาที่คนนั้นแหละตัวมาจะโดนคนนั้นแหละแต่คนไหนนั่งหลังเพื่อนแอบข้างหลังเพื่อนโดนแหละคนนั้นโดนเลยโดนถามเยอะฮาบิสว่าอันอิบนุอุมารรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาอันอับดุลลอฮ์และก็อุมารอันนะอิบนุอุมารเนี่ยkarena adalah ia ya Ibnu Umar yuqabbilu ibnahu mengucup la ia ya Ibnu Umar ibnahu akan anak Ibnu Umar khaira ibnahu ne saliman ialah salim badan ibnahu Ibnu Umarเนี่ยได้ทำการจูบลูกของแกที่ชื่อว่าซาลิมwa yaqulu nah dan kata la ia ya Ibnu Umar i'jabu min syaikhin ajiblah kamu daripada orang tuaอิบนุอุมัรบอกว่าพวกท่านทั้งหลายเนี่ยมีความชงนใจมีความแปลกใจจากคนแก่นะจากคนแก่ทำไมล่ะยุกบบิรุชัยคนนะmengucup la iyo syekhชัยคน akan syekh คนแก่เนี่ยได้ทำการจูบคนแก่หมายความว่าผู้ที่เป็นพ่อนี่ก็แก่แล้วลูกก็แก่แล้วลูกก็ใหญ่แล้วนะคนเห็นก็มันยังไงคนแก่จูบคนแก่ใช่ไหมไม่เป็นไรนะเป็นการแสดงออกถึงความรักที่เรามีต่อลูกถึงแม้ว่าลูกของเราจะอายุเยอะแล้วแต่ก็จูบได้จูบได้ขออย่างเดียวว่าอย่าจูบบนหนทางที่ว่ามีชาวัตก็แล้วกันนะถ้าหากว่าลูกของเราโตแล้วอายุ40แล้วอายุ50แล้วแต่เรายังมีความรักกับเขาอยู่ไม่มีอื่นนอกเหนือจากสิ่งนี้ก็จูบได้จูบได้ฮาบิสเหมือนอย่างที่ใครล่ะอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรทำกับลูกของแกที่ชื่อว่าซาลิมฮาบิสคนแก่จูบคนแก่ว่าอันซะฮลิบนีอับดุลลาฮิอัตตัสตุรีอัสซัยยิดินจาลีนอะฮัดินอัฟรอดิซุฮาดิอัลอุมมะไอวารวัยนะอันซะฮลิบนีอับดุลลาห์และเราได้dengan hadisนี้จากซะฮันบินอับดุลลาห์อัตตัสตุรีใครละซะฮลินเนี่ยอัสซัยยิดอันจาลีนบาดานจากซะฮลินซัยยิดอันจาลีนอะฮัดิอัฟรอดิซุฮาดิท่านซะฮันเนี่ยialah salah seorang daripada afrod afrod นี่แปลว่าส่วนย่อยซะฮันเนี่ยเป็นหนึ่งจากบรรดาส่วนย่อยซุฮาดนี่แปลว่า orang yang mati syahid บรรดาผู้ตายsyahid an ummati bagi segala ini umat ส่วนย่อยจากผู้ตายsyahidของอุมมัตนี้เป็นหนึ่งจากบรรดาส่วนย่อยของอะไรของบรรดาผู้ตายsyahidของอุมมัตนี้ซะฮันเนี่ยเป็นหนึ่งจากบรรดาผู้ตายsyahidแล้วwa ubbadiha dan segala ibadatnya dan segala yang ibadatnya ya ummah และท่านซะฮันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งจากบรรดาผู้ทำอิบาดัตของอุมมัตนี้นะเป็นอาบิดเหมือนกันเป็นคนอาบิดนักทำอิบาดัตต่ออัลเลาะห์ตะอาลาท่านซะฮันบินอับดุลลาห์เนี่ยตายsyahidด้วยแล้วก็เป็นนักทำอิบาดัตด้วยรอฎิยัลลอฮุอันฮุanna sahanเนี่ยkana adalah ya sahan ya'ti datanglah ya sahan Aba Dawud akan Aba Dawud ท่านซะฮันนี่ได้ไปหาท่านอบูดาวุดอัสยิสตานีอันนี้เป็นสกุลของอบูดาวุดอัสยิสตานีwa yaqulu dan berkata la iya kai iyaซะฮันหลังจากนั้นท่านซะฮันก็กล่าวว่าอัคริจลีลิซานากะ
ท่านสหันได้กล่าวแก่อบูดาวุดว่าอัคริดลีลิซานะกะkaruat olehmu li aili ajri kerana aku lisanaka akan lidah engkauโอ้อาบาดาวุธนะเจ้าจงนำออกมาให้แก่ฉันลิ้นของเจ้านะเจ้าจงนำลิ้นของเจ้าออกมาให้แก่ฉันลิ้นไหนล่ะลิซานากะอัลลาซีตุฮัดดิซูบิฮิyang engkau cerita bihi bilisan hadisa akan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam เจ้าจงนำออกมาให้แก่ฉันลิ้นของท่านซึ่งที่ว่าท่านนั้นได้รายงานด้วยกับลิ้นนั้นรายงานหะดีษของท่านนบีนะจงนำลิ้นของท่านซึ่งที่ว่าท่านนั้นได้รายงานหะดีษของท่านนบีด้วยกับลิ้นของท่านนั้นจงนำออกมาให้กับฉันทำไมล่ะอิลลัติวอัคริดli uqabbilahu supaya saya kucup hu akan dia akan lisanaka เพื่อว่าฉันนั้นจะได้จูบกับลิ้นของท่านอัลลอฮ์นี่ถึงขนาดนั้นนะคืออัลลอฮ์ตะอาลาให้นะอะไรอัลลอฮ์ตะอาลาให้ลิ้นของอบูฮุรอยเราะห์เนี่ยนะได้มีโอกาสในการที่จะรายงานหะดีษของท่านนบีใช่ไหมท่านสหันก็เห็นถึงความบารักัตนะกับลิ้นที่กับอะไรกับลิ้นของใครของอบูดาวุดก็เลยอยากที่จะจูบลิ้นของอบูดาวุดพอลิ้นของอบูดาวุดเนี่ยลิ้นของอบูดาวุดเนี่ยคืออัลลอฮ์ตะอาลาให้นะได้เอามาใช้ในการรายงานหะดีษของท่านนบีได้เอามาใช้ในการรายงานหะดีษของท่านนบีได้ผ่านการอ่านได้ผ่านการริวายัตหะดีษของท่านนบีท่านสหันก็เลยอยากที่จะจูบนะกับลิ้นของอบูดาวุดนะsupaya saya kucup อันนี้ก็มหันตัรญะมาบะนั่นก็คือว่าอนุญาตในการที่เราจะจูบอะไรนะจูบอวัยวะนะจูบอวัยวะของคนที่ดีๆของคนที่ซอเลห์นะไม่ใช่ว่าเฉพาะแค่แก้มนะอวัยวะก็จูบได้แขนขาจูบได้นะแม้กระทั่งลิ้นนะลิ้นก็ยังจูบได้li uqabbilahu supaya saya kucup hu akan dia akan lisanaka faอะไรนะfayuqabbiluhu maka mengucuplah iaใครia sahanผู้อาการเดียวกันอัลลิซานะหลังจากนั้นก็ท่านสารก็ทำการจูบนะลิ้นของอบูดาวุดผู้อาการเดียวกันลิซานะอบีดาวุดกันkata habis kata Imam Nawawi wa af'alus salafi dan beberapa perbuatan bagi orang salaf fi hadzal babi pada ini bab nah hadzal bab ay at-takbirอิหม่ามนาวีบอกว่าสำหรับบรรดาการกระทำของคนซาลัฟคนรุ่นก่อนๆนี่นะฟีฮาดันบาบในบทเนี้ยก็คือบทที่พูดถึงเรื่องการจูบเนี่ยนะอักษรุitu terlebih banyak มากมายเหลือเกินนะถ้าว่าเราจะไปศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับการกระทำของคนยุคซาลัฟนะในเรื่องของการจูบนี่แหละเยอะแยะนะหะดีษที่พูดถึงเรื่องการจูบนะมากมายเหลือเกินอักษรุมินอันตุฮซารอ daripada bahwa dihenggokan akan dia akan af'alus salaf มากเกินกว่าที่จะคำนวณได้นะกับการกระทำของบรรดาของคนซาลัฟนะซอฮาบะห์จูบท่านนบีนะตาบีอินจูบซอฮาบะห์เยอะแยะมากมายเหลือเกินนะมินอันตุฮซารอมากมายเกินกว่าที่เราจะคำนวณได้ habis wallahu a'lam ay hadza ma 'alimtu wallahu subhanahu wa ta'ala a'lamให้เด็กมายั้งเลยไม่ต้องให้นอนเด็กมายั้งเลยตานให้เด็กมายั้งสุนัตเลยฟัสลุนไอฮาดาฟัสลุนวะลาบะซาบิตักบีลิวะจฮิลมัยยิติอัศศอลิฮิลิตตะบัรรุกิวะลาบิตักบีลิรรจุลิวะจฮะซอฮิบิฮิอิซากอดิมามินซาฟารินวะนะฮวิฮิฟัสลุนไอฮาดาฟัสลุนวะลาบะซาdan tidak mengapa และไม่ผือไม่เป็นไรbitakbir wajhin mayyiti as-salih dengan mengucapkan muka orang mati yang soleh อิหม่ามนบีบอกว่าไม่ผือไม่เป็นไรนะการที่เรานั้นจะทำการจูบใบหน้าของผู้ตายที่เป็นคนซอเลห์ข้างในบอกไอซาวาอุงกานะซามออาดอละอิโยใครอันมัยตูเนี่ยกอรีบันถึงแม้ว่ามายักนั้นจะเป็นญาติจะมีความเป็นเครือญาติกับเราอัมละอาตัวติดหรือว่าไม่ใช่ก็สุดแล้วแต่ได้
นะผู้ตายนั้นไม่ได้มีความเกี่ยวข้องในความเป็นเครือญาตินะเป็นแค่เพื่อนนะก็ได้นะจุบได้ตักบีนั้นลิตตบารุกีkarena mengambil barakatเพื่อมีการเอาบารักัตเอาความสิริมงคลได้วะลาบิตักบีลิรรจุลิอะไรวะลาบิตักบีลิรรจุลิวะจฮะซอฮิบิฮิอิดะกอดิมามินซาฟารินวะนะฮวิฮิวะลาไอวะลาบะซามกันdan tidak mengapaและไม่ผือไม่เป็นไรบิตักบีลิรรจุลิ dengan mengucup oleh seorang lelaki ด้วยการที่ว่าชายคนหนึ่งนั้นจะทำการจูบวะจฮะซอฮิบิฮิ akan muka bagi kawannya kawan ar-rajuli นะทำการจูบนะใบหน้าของเพื่อนของเขาตอนไหนล่ะอิดะกอดิมาapabila datang la iyo kai ya sahibuhu นะเมื่อหนึ่งเมื่อใดที่เพื่อนของเขานั้นถึงมามินซาฟารินdari para safar ถึงมาจากการเดินทางวันนะวีนะวิสวัตแล้วก็สมัยการเดินทางนะเพื่อนของเรากลับมาจากหาดใหญ่กลับมาจากกรุงเทพนะกลับมาจากเชียงใหม่นะถึงมาเราก็จูบนะใบหน้าของเพื่อนของเราอันนี้ไม่เป็นไรได้เหมือนกันเหมือนที่คนยีเมนก็ทำกันนะกอดมั่งจูบมือมั่งนะเขาคิดทำกันเป็นนั้นเราไว้นะฟีซอฮีฮินบุคอรียะอาอิชะตะรอฎิยัลลอฮุอันฮาฟิลฮะดีซิตฏอวีลิฟีวะฟาติรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเราได้ในงานเอาไว้ในกิตาบซอฮีฮ์บุคอรีนะรายงานจากท่านอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาฟิลฮะดีซิตฏอวีลในหะดีษที่ยาวฟีวะฟาติรอซูลิลลาห์ในหะดีษที่พูดถึงเรื่องการเสียชีวิตของท่านนบีนะqalat telah berkata la iyo Aisyah rekam dakhala Abu Bakrin radhiyallahu anhu telah masuk oleh Abu Bakar radhiyallahu anhu ai fi baiti Aisyahได้กล่าวว่าท่านอบูบักรนั้นได้เข้าไปในบ้านของฉันdakhala ai fi baiti fakashafa maka membuka la iyo kai Abu Bakar an wajhi Rasulillah daripada muka ya Rasul daripada muka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam หลังจากนั้นท่านอบูบักรก็ทำการเปิดใบหน้าของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไอ้นี่คือตอนนั้นนบีเสียชีวิตแล้วนะนบีเสียชีวิตแล้วอบูบักรก็เข้าไปในบ้านของอาอิชะห์ไปถึงก็ทำการเปิดใบหน้าของท่านนบีศพของท่านนบีก็ถูกปิดถูกคลุมด้วยกับผ้าซุมมากามาเดียหลังจากนั้นอากับบะอะลัยฮิอากับบะอิโยอบูบักรอากับบะแปลว่าก้มหน้าลงไปนะหลังจากที่อบูบักรเดินไปถึงศพของท่านนบีนะอบูบักรก็ก้มหน้าลงไปอะลัยฮิอะลาวะจิรอซูลนะก้มหน้าลงไปบนหน้าของท่านรอซูลfaqabbilahu maka mengucup la iyo ya Abu Bakar hu akan wajha Rasulillah หลังจากนั้นอบูบักรก็ทำการจูบใบหน้าของท่านนบีซุมมากามาได้ไอบะดะตักบีนหลังจากที่อบูบักรจูบใบหน้าของท่านนบีเสร็จแล้วบากาmenangis la iyo kai iyo ya Abu Bakar Abu Bakarก็ร้องไห้อบูบักรก็ร้องไห้habis wa rawaina fi kitab at-Tirmizi an Aisyah radhiyallahu anha qalat telah berkata la ya Aisyah qadima Zaid bin Harisata an Madinata telah datang oleh Zaid bin Harisah ini peluk buntamของท่านนบีan Madinata akan Madinah Zaid bin Harisah นั้นได้ถึงมายังเมืองมะดีนะห์wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam padahal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam นั้นฟีไบตีpada rumah saya ในสภาพการที่ว่าท่านนบีนั้นอยู่ในบ้านของฉันฟาอาตาฮูmaka mendatang la iyo ya kai ya Zaid bin Harisah หลังจากนั้นZaid bin Harisah นั้นก็ได้ถึงมาฮูอาการในการไบตีถึงมายังบ้านของฉันฟา qara al baba maka mengetok la iyo ya kai iyo ya Zaid bin Harisah al-bab akan pintu หลังจากนั้นZaid bin Harisah ก็ทำการเคาะประตูเคาะประตูบ้านของอาอิชะห์ faqala ilaihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam maka bangun ilaihi ila Zaid bin Harisah an-nabi sallallahu alaihi wasallam oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam
หลังจากนั้นท่านนบีนั้นก็ลุกไปหาเซดบินฮาริซะห์ยายุรุซาบะฮูmenarik la ia kai ia Zaid bin Harisah saubahu akan kainnya kain Nabi dia yajurru fa'il kapnya Nabiนะนบีนั้นก็ลุกไปยายุรุhal keadaan Nabiนั้นmenarik la ia yang Nabi saubahu akan kainnya kain Nabi nahนบีนั้นลุกไปหาเซดบินฮาริซะห์ในสภาพการที่ว่าท่านนบีลากผ้าไปยายุรุmenarik la ia Nabi sauba akan kainนบีนะนบีลากผ้าของท่านนบีไปฟะตานากอฮูฟะตานากอฮูmaka membaluk la ia Nabi hu akan dia berpaluk la ia Nabi hu akan Zaid หลังจากนั้นนบีก็ทำการกอดกอดเซดบินฮาริซะห์wa qabbalahu dan mengucup la ya Nabi hu akan Zaidและนบีก็ทำการจูบZaid bin Harisah อันนี้มันterjemah bab qala Tirmizi hadisun hasanun telah berkata oleh Imam Tirmizi hadisun hasanun ay hadha hadisun hasanun wallahu alam bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin وعلى آله وصحبه اللهم إنا نستودعك ما علمتنا فاردته إلينا عند حاجتنا إليه ولا تستنسنا يا رب العالمين الحمد لله